ครับนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งในจังหวัดลพบุรีนะครับเราก็ยังอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีนะครับซึ่งที่เห็นด้านหลังผมนี้นะครับเป็นชื่อว่าวัดโกษาครับซึ่งเป็นวัดเก่าที่ประติมากรรมสมัยธรวดีนะครับซึ่งสร้างในของพระบาทสมเด็จพระนารายณ์นะครับซึ่งต่อมารู้สึกว่าจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์หรือว่าเป็นแม่งานสร้างขึ้นมาใหม่ชื่อว่าพระเจ้าโกษาธิบดีนะครับได้จัดการบูรณะเป็นแม่งานในการจัดสร้างทั้งหมดขึ้นนะครับก็เลยได้ชื่อว่าวัดโกษาธิบดีครับซึ่งเป็นศิลปะที่คู่ควรอีกที่หนึ่งครับสำหรับเมืองลพบุรีแห่งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านพระพุทธรูปบุคคลประติมากรรมต่างๆครับรวมถึงยักษ์แล้วก็ลวดลายสถาปัตยกรรมต่างๆครับไปชมกันเลยครับ